ชาวต่างชาติเธอชื่อว่าราเชลมาทำคลิปวิดีโอบอกว่าเนี่ยถ้าใครไปเที่ยวเวียดนามระวังจะโดนหลอกแบบนี้นะเธอบอกว่าจริงๆเนี่ยเธอชอบเวียดนามมากๆเลยนะเราทำวีซ่ามาเที่ยวเวียดนามเป็นเวลา1 เดือนเราได้ท่องเที่ยวระหว่างกรุงฮานอยไปโฮจิมินห์โดยการขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่แบบบ้ามากที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันเลยการขี่มอเตอร์ไซค์ในเวียดนามเนี่ยก็หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงใช่ไหมแต่ก็นั่นแหละในช่วงเวลาที่ทำแบบนั้นมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่จะต้องเจอกับการหลอกลวงบางอย่างสิ่งแรกนะที่ฉันคิดว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยจะเกิดขึ้นได้บ่อยมากๆแล้วก็เกิดขึ้นแบบเนี้ยแทบจะทุกพื้นที่เลยนะนั่นก็คือการที่เวลาเรานั่งรถแท็กซี่คนขับรถแท็กซี่เขาจะไม่บอกคุณว่าราคาที่คุณจะต้องจ่ายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเท่าไหร่กันแน่ซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็รู้นะว่าเวลาไปเที่ยวถ้าเกิดจะนั่งรถไปไหนให้เรียก Uber หรือว่าเรียก Grab ตรงนั้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยจะมีราคาเท่าไหร่แต่ว่าบางครั้งก็ไม่สะดวกนักที่เราจะมารอเรียก Grab หรือว่า Uber เพราะว่ามีแท็กซี่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วซึ่งบางครั้งเป็นอะไรที่สะดวกกว่ามากๆจริงๆที่จะขึ้นรถแท็กซี่ที่อยู่แถวๆนั้นที่เราสามารถเรียกได้เลยฉันคิดว่าบางทีเนี่ยการที่จะขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็ไปในเส้นทางที่ไม่ไกลมากนักยกตัวอย่างถ้าเกิดขับรถเนี่ยน่าจะใช้เวลาแค่ประมาณ4 นาทีเท่านั้นฉันคิดว่าค่าใช้จ่ายมันไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าระยะทางนั้นใกล้นิดเดียวคราวนี้พอถามว่าราคาเท่าไหร่คนขับรถแท็กซี่ก็เหมือนประมาณว่าก้มไปดูที่มิเตอร์แล้วก็บอกว่าโอเคค่าใช้จ่ายที่นั่งมาเนี่ย4 นาทีเขาคิดเงิน15 เหรียญโดยนักท่องเที่ยวคนนี้ก็บอกค่ะว่าการนั่งรถในเวียดนามเนี่ยเงินจำนวน15 เหรียญฉันคิดว่าเป็นยอดเงินที่ผิดปกตินะซึ่งยังไงก็แล้วแต่นี่แหละเป็นวิธีการหลอกลวงนักท่องเที่ยววิธีหนึ่งที่เจอกันบ่อยที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาไปไหนแล้วก็โดยเฉพาะท่องเที่ยวในเวียดนามอย่าลืมถามราคาแล้วก็ตกลงราคากับคนขับแท็กซี่ให้เรียบร้อยนะและประเด็นถัดมาค่ะที่นักท่องเที่ยวคนนี้จะบอกก็คือการที่เธอไปรับประทานอาหารที่ร้านใหญ่ๆบางทีเนี่ยจะมีรูปภาพอาหารแบบสวยงามแล้วก็มีการตกแต่งอย่างดีเหมือนกับว่าในเมนูที่จะสั่งเนี่ยจะมีอาหารหลายๆอย่างแต่ว่าเขาไม่ได้มีราคาเขียนแปะเอาไว้เธอบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นจริงในคืนแรกเลยที่มาที่กรุงฮานอยเธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยพอเห็นรูปแล้วก็รู้สึกเตะตามากเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆเหมือนกับว่ามีอาหารหลายอย่างมากมายในเมนูที่ให้เลือกแต่ว่าบางทีเนี่ยฉันอาจจะไม่ได้อ่านก็ได้นะหรือว่าฉันอ่านแล้วอาจจะเข้าใจผิดแล้วถึงแม้ว่าเป็นคนท้องถิ่นในเวียดนามเองเนี่ยเหมือนกับว่าแต่ละคนเขาก็จะขายราคาของให้ราคาที่ไม่เท่ากันคนหนึ่งก็ขายราคาหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ขายราคาหนึ่งซึ่งเธอบอกว่ากลุ่มของเธอวันนั้นที่ไปรับประทานอาหารเนี่ยไปกัน3 คนซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดในมื้อนั้นตกอยู่ที่$40แค่3 คนเองนะซึ่งปกติแล้วทุกๆมื้ออาหารที่กินในเวียดนามเนี่ยจะตกอยู่ที่คนละประมาณ5 เหรียญแต่ว่าวันนั้นเจอไป40 เหรียญเธอบอกว่ามื้อนั้นรู้สึกว่าแบบโดนค่าอาหารไปอ่วมมากๆราคาไม่น่าจะสูงขนาดนั้นฉันคงจะพลาดไปเองแหละเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้ออะไรแล้วก็ในเวียดนามจะต้องดูราคาที่เขาติดเอาไว้ก่อนว่ามีระบุราคาเอาไว้ไหมหรือว่าถ้าเกิดไม่มีระบุราคาเขียนเอาไว้ก็จะต้องสอบถามให้แน่ใจซะก่อนและอีกอันหนึ่งที่อยากจะเตือนค่ะเหตุการณ์แบบนี้นั้นเกิดขึ้นบ่อยมากๆถึงแม้จะจับได้ทุกครั้งนะว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่าบางครั้งเราก็พลาดไปเองจริงๆนั่นก็คือเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันนั่นแหละสิ่งสำคัญก็คือจะต้องนับเงินทอนโดยส่วนตัวของฉันปกติแล้วฉันไม่เคยดูเงินทอนเลยว่าเขาทอนเงินมาครบหรือเปล่าคือปกติฉันจะไม่ได้สังเกตแต่ว่ามีครั้งหนึ่งคือฉันไปเติมน้ำมันพอจ่ายเงินเรียบร้อยเขาก็ไม่เอาเงินทอนมาเลยสักบาทเดียวหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างสงสัยจะโดนไปแล้วหลายครั้งแต่ก็อย่างว่าแหละฉันจะต้องขอบคุณพวกเขานะที่ทำให้ฉันรู้สักทีว่าฉันจะต้องทำยังไงบ้างแล้วก็จะต้องตรวจสอบอะไรบ้างเวลามาเติมน้ำมันเพราะฉะนั้นนะจ๊ะขอสรุปให้เลยถ้าใครไปเที่ยวเวียดนามอย่าลืมนะถ้าจะโดยสารหรือเดินทางท่องเที่ยวไปที่ไหนถ้าไม่ได้เรียก Grab ขึ้นแท็กซี่ธรรมดาแล้วก็อย่าลืมสอบถามราคาค่าโดยสารให้เรียบร้อยก่อนตกลงกับคนขับให้เคลียร์จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังและ2ก็คือเวลาไปรับประทานอาหารที่ไหนก็แล้วแต่อย่าลืมดูราคานะจ๊ะว่าเขามีแปะราคาเอาไว้หรือเปล่าถ้าเกิดไม่ได้แปะราคาแล้วก็ให้สอบถามคนขาย
ให้เรียบร้อยและข้อ3เวลาไปเติมน้ำมันนะจ๊ะอย่าลืมนะดูด้วยว่าเงินทอนครบหรือเปล่าโดยในคลิปนี้นะคะก็มีต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะคนแรกนะคะชื่อว่าโมเรียเธอบอกว่าเธอเคยไปเนปาลทั้งที่บอกคนขับไว้แล้วตกลงกันไว้แล้วว่าจะไปที่ไหนตกลงค่าแท็กซี่เอาไว้แล้วแต่พอไปถึงด้านให้เราจ่าย2 เท่าไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาจะทิ้งเราเอาไว้ระหว่างทางโดยที่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางคิดดูสิเหตุการณ์แบบเนี้ยมีขึ้นทุกที่เลยนะและถัดมาก็เป็นคอมเมนต์จากเจสซี่ที่เป็นชาวต่างชาติเหมือนกันเธอบอกว่ามีครั้งหนึ่งที่เธอไปเวียดนามฉันก็เคยเจอแบบนี้แหละมีผู้ชายคนหนึ่งพาฉันไปขึ้นรถบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพาไปที่จุดหมายปลายทางแล้วพอถึงเวลาต้องจ่ายเงินเขาก็เรียกเก็บเงินฉัน15 เหรียญแต่ว่าโชคดีนะราคานั้นยังไม่ค่อยแพงมากฉันพยายามตรวจสอบแล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่โดนโกงทุกอย่างแล้วนะฉันใช้เวลาอยู่ที่เวียดนามประมาณ1 เดือนแต่ว่าอย่างว่าแหละฉันโดนหลอกหลายครั้งเลยกว่าจะรู้ตัวและอีกอย่างหนึ่งนะที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตอนแรกฉันก็นึกว่าจอดฟรีหลายๆคนเรียกเข้ามาให้จอดตรงนั้นแล้วก็บอกฉันว่าฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่พอถึงเวลามาเอามอเตอร์ไซค์แล้วก็ในที่สุดเขาก็ชาร์จค่าที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แย่จริงๆเลยแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเป็นชาวต่างชาติชื่อสตีเฟนเธอบอกว่าเวลาไปเวียดนามเนี่ยต้องทำวีซ่าไหมฉันจะไปค้างแค่4 คืนเท่านั้นโดยเจ้าของคลิปก็มาตอบค่ะว่าถ้าคุณเป็นคนอเมริกาแล้วก็คุณจะต้องขอวีซ่าก่อนและคอมเมนต์ถัดมาชื่อว่าเบรนด้าเธอบอกว่าข้อ3เนี่ยเรื่องเติมน้ำมันเกิดขึ้นกับสามีของฉันไปเที่ยวเม็กซิโกเขาไม่พูดภาษาสเปนเพียงแค่สื่อสารกันไม่ได้คนที่เติมน้ำมันก็ไม่ยอมทอนเงินเราเลยเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเวียดนามที่เดียวนะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อว่าโรบินค่ะเธอบอกว่าขอบคุณนะที่มาแชร์เรื่องราวแบบนี้ให้ฟังจริงๆแล้วการท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยบางทีอาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดหรือว่าอาจจะสื่อสารกันไม่ตรงประเด็นบางทีก็เกิดความเข้าใจผิดกันได้แต่อย่างน้อยถ้าเกิดเราใช้เวลาสักพักหนึ่งทำให้เราเข้าใจมากขึ้นก็ทำให้เราท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขนะอีกคนหนึ่งชื่อแอบบี้ค่ะเธอบอกว่าฉันได้ไปเที่ยวปักกิ่งตอนแรกคิดว่าค่าโดยสารน่าจะอยู่ที่ประมาณ3 ปอนด์เพราะว่าฉันคิดเอาเองแล้วก็ไม่ได้ตกลงกับคนขับก่อนพอไปถึงจุดหมายปลายทางเราโดนชาร์จตั้ง7 ปอนด์แน่แย่มากๆเลยครั้งตัดไปฉันก็เลยท่องให้ขึ้นใจว่าเวลาจะไปไหนแล้วก็ไม่ใช้ Uber ก็จะต้องใช้ Grab หลังจากนั้นฉันก็ไม่เคยขึ้นแท็กซี่ปกติเลยแล้วก็มีคอมเมนต์จากคุณบิลลี่เขาบอกว่าฉันอยากจะไปเที่ยวเวียดนามบ้างจังอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวในเวียดนามนี่แหละอยากจะไปเที่ยวรอบๆกรุงฮานอยฉันมาดูคลิปนี้เพื่อเก็บความรู้เอาไว้ก่อนเวลาฉันไปจะได้ท่องเที่ยวได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีความสุขขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อว่าซาฟราซี่เธอบอกว่าฉันจะขอวีซ่าได้ยังไงเดี๋ยวเจ้าของคลิปก็มาตอบค่ะบอกว่าฉันขอวีซ่าออนไลน์ง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่าด้วยใช้เวลารอประมาณไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองคุณควรจะขอวีซ่าออนไลน์นะเวลาไปเที่ยวจะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็มีอีกคนนึงค่ะเป็นต่างชาติชื่อว่าเดโก้มาคอมเมนต์ถามว่าคุณเช่ามอเตอร์ไซค์ที่ไหนในฮานอยหรือว่าในโฮจิมินห์กันแน่โดยราเชลก็มาตอบว่าฉันเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ในดานังชื่อว่าเรนอาไบเวียดนามแล้วก็มีคอมเมนต์จากคนที่ใช้ชื่อว่ามิสจูบอกว่าการหลอกลวงนั้นดูเหมือนจะเกินจริงเล็กน้อยแท็กซี่15 เหรียญอาหารเย็น40 เหรียญฉันคิดว่าน่าจะไม่ใช่ยอดเงินที่ถูกต้องนะเธอไม่ได้พูดความจริงหรือเปล่าแล้วก็มีอีกคนนึงมาตอบค่ะเธอชื่อว่าแบร์บอกว่าคุณรู้หรือเปล่าการหลอกลวงเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์การหลอกลวงไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินว่าหลอกเท่าไหร่แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการกระทำที่ไม่เหมาะสมมากกว่าจึงมีอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่ามาซาโฮเธอบอกว่า15 เหรียญเนี่ยชาวบ้านในประเทศโลกที่3เขาไม่สามารถหาเงินแบบนั้นได้นะแล้วก็ถ้าเกิดจะมาหลอกชาวต่างชาติแล้วได้เงินไป15 เหรียญเนี่ยฉันคิดว่ายอดเงินนั้นถือว่าเยอะพอประมาณเลยแหละแล้วก็มีต่างชาติชื่อว่ายินเขาบอกว่าในเวียดนามเนี่ยมีการหลอกลวงมากมายนะถ้าเกิดจะดีกว่าฉันแนะนำให้เที่ยวไทยหรือไม่ก็มาเลเซียและอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเป็นต่างชาติชื่อว่าลาบรอนเขาบอกว่าการหลอกลวงชาวต่างชาติเนี่ยจริงๆแล้วในเวียดนามเวลาโดนหลอกแล้วไม่ค่อยมีคนมาช่วยด้วยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน